ตอนเช้าสวยขนาดนี้ด้วยเหรอใส่ดีเลย โอ้โหสามกิ๊กเลย ถ่ายไปแล้ว เย็ แล้ว น เรา กับ ไปทานเรื่องไหน นี่ นี่ไงแท็กซี่โทรเหรอ เกาะนางยวนไปเลยโพสต์ ขาวมากใช่ครับ ไปลำนู่นใช่ไหม ไปลำนู้น
กันครับ